สวัสดีครับคลิปนี้ก็เป็นตอนที่2นะครับสำหรับการสอนทำอุปกรณ์รดน้ำต้นไม้อัตโนมัติซึ่งจากในคลิปแรกเราก็ได้ทำกล่องคอนโทรลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในคลิปนี้เราจะมาทำแอปพลิเคชันในมือถือเพื่อที่จะสั่งงานอุปกรณ์รดน้ำต้นไม้ตัวนี้กันนะครับหน้าตาของตัวแอปพลิเคชันสำหรับคอนโทรลอุปกรณ์รดน้ำต้นไม้ตัวนี้ก็จะมีหน้าตาเหมือนอย่างที่เห็นในจอนี้นะครับคือจริงๆแล้วตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเราสามารถสร้างแล้วแชร์ให้กันได้นะครับแต่ว่าวัตถุประสงค์ของผมคือผมต้องการให้คนที่เข้ามาดูเข้าใจถึงขั้นตอนการทำโปรเจกต์นี้ด้วยนะครับเผื่อบางคนสามารถเอาไปต่อยอดทำโปรเจกต์ที่มันใหญ่ขึ้นไปกว่านี้ได้นะครับซึ่งขั้นตอนการทำก็ไม่ได้ยากนะครับผมคิดว่าทุกคนทำได้นะครับขั้นตอนแรกก็ให้ทุกคนเข้าไปดาวน์โหลดแอปที่ Play Store หรือ App Store นะครับชื่อแอปว่า Blink B L Y N K นะครับหลังจากที่ดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเรียบร้อยแล้วก็ให้เปิดแอปได้เลยนะครับและที่หน้าแรกให้คลิก Create New Account เพื่อสร้างบัญชีใหม่นะครับจากนั้นก็ใส่บัญชี Gmail ของเราเข้าไปแล้วก็ป้อนพาสเวิร์ดนะครับแล้วก็กด Sign Up นะครับผมจะไปค่อนข้างเร็วนะครับถ้าตามไม่ทันก็ให้กดหยุดไว้ก่อนแล้วค่อยๆทำตามไปนะครับเมื่อเข้ามาหน้าแรกให้เลือก New Project นะครับตรงช่อง Project Name ก็ให้เราใส่ชื่อโปรเจกต์เข้าไปนะครับใส่เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับแต่ตรงนี้ผมใส่เป็นภาษาอังกฤษชื่อว่า watering จากนั้นตรงช่อง choose device ตัวนี้มันเป็น ESP8266 อยู่ให้เราเลือกแล้วก็เปลี่ยนเป็น Node MCU ตัวนี้นะครับแล้วก็คลิกโอเคต่อไปในส่วนของธีมก็จะมีอยู่2ธีมนะครับเป็นธีม Dark กับ Light ก็คือจะเป็นสีขาวกับสีดำให้เราเลือกตรงนี้ผมเลือกเป็นสีดำนะครับเป็นแบบ Dark แล้วก็เลือก Create จากนั้นจะมีหน้าต่าง Pop up เด้งขึ้นมานะครับเพื่อบอกแล้วว่าเขาจะส่งโทเค็นคีย์ไปให้เราที่อีเมลที่เราได้สมัครไว้แล้วก็คลิกโอเคนะครับมาถึงตรงนี้เราจะมีแอปว่างๆอยู่อันนึงนะครับให้เราไปกดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับจากนั้นก็จะมีหน้าต่าง Widget Box ขึ้นมานะครับก็เอาไว้ใช้สำหรับรวบรวมพวกคำสั่งต่างๆให้เราเลือกใช้งานในแอปของเรานะครับที่ด้านข้างแบตเตอรี่จะสังเกตเห็นเลข 2,000 อยู่นะครับอันนี้คือเลข Energy ที่ทาง Blink เขาให้เรามาและพอเลื่อนลงมาดูข้างล่างดูวิดเจ็ตต่างๆก็จะเห็นว่าแต่ละวิดเจ็ตก็ต้องการใช้ Energy ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นวิดเจ็ตทั้งหมดที่เราเลือกไปใช้งานต้องมี Energy รวมกันไม่เกิน 2,000 นะครับซึ่งมันก็เพียงพอที่จะทำโปรเจกต์เล็กๆได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเราต้องการทำโปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้นต้องการใช้ Energy มากขึ้นก็ต้องเสียตังค์ซื้อเพิ่มนะครับแต่ก็มีคนใจดีที่เขาทำ Energy แจกฟรีอยู่นะครับลองไปหาข้อมูลดูใน Google ดูนะครับโอเคครับเรามาสร้างโปรเจกต์กันต่อวิดเจ็ตแรกที่ผมเลือกก็คือแท็บนะครับตัวนี้ไม่เสีย Energyหลังจากเลือกแท็บแล้วก็จะเห็นแท็บขึ้นมาด้านบน2แท็บตรงนี้นะครับจากนั้นจิ้มเข้าไปที่แท็บ1ครับจะมีหน้าของแท็บ Setting ขึ้นมานะครับตรงนี้ก็ให้เราตั้งชื่อแท็บไปแท็บแรกผมใส่ชื่อว่า Main แท็บที่2ผมใส่ชื่อว่าเป็น Tool นะครับหรือว่าเป็นเครื่องมือจากนั้นก็กดเครื่องหมายย้อนกลับตรงนี้ได้เลยจะเห็นว่าตอนนี้เรามีแท็บ Main แล้วก็ Tool แล้วนะครับต่อไปให้กดเครื่องหมายบวกเพื่อไปเลือกวิดเจ็ตตัวใหม่เข้ามาตอนนี้ Energy ของเรายังเหลืออยู่ 2,000 อยู่นะครับยังเต็มอยู่ก็ต่อไปก็ให้เลือกวิดเจ็ตตัวใหม่วิดเจ็ตตัวแรกที่จะเอาไปใส่ก็คือตัวเกตตัวนี้นะครับให้กดไป1ทีเกตที่เราเลือกก็จะมาโชว์ที่หน้าแรกนะครับต่อไปให้กดไปที่ตัวเกตนะครับก็จะมีหน้า Setting ขึ้นมานะครับตรงนี้ให้ตั้งชื่อเกตเป็น Temperature ก่อนนะครับจากนั้นให้เลื่อนลงมาตรง Input ให้กดคำว่า Pin นะครับแล้วให้เลือกพินเป็น Virtual V0 จากนั้นกดโอเคที่ช่อง Label ให้กรอกข้อมูลตามนี้นะครับเพื่อเป็นการให้อุณหภูมิแสดงในรูปแบบทศนิยม1ตำแหน่งแล้วตามด้วยองศา C ต่อไปที่ด้านล่างตรงแท็บ Design นะครับเราสามารถเลือกสีของวิดเจ็ตได้นะครับตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็นสีส้มจากนั้นให้กดย้อนกลับนะครับเราก็จะได้เกจสำหรับโชว์อุณหภูมิมาแล้วนะครับเมื่อกี้ผมลืมแก้ค่าอุณหภูมิสูงสุดนะครับให้แก้เป็น50โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปถ้าเราต้องการใช้วิดเจ็ตที่เป็นเกจเหมือนเดิมเราสามารถ Copy ได้นะครับด้วยการกดค้างแล้วก็ลากไปใส่ตัวสัญลักษณ์ Copy ตัวนี้นะครับเกจตัวใหม่ก็จะถูก Copy ออกมา
ตรงนี้ผมต้องการแค่3ตัวนะครับเดี๋ยวลบออกไป1ตัวการลบเราก็สามารถกดค้างแล้วก็ลากไปใส่ลูกศร3ตัวทางด้านบนได้เหมือนกันนะครับตอนนี้เราก็ได้วิดเจ็ตออกมา3ตัวแล้วนะครับแต่ว่าค่าต่างๆมันถูก Copy มาจากตัวแรกนะครับก็คือ Temperature เราต้องเข้าไปทำการแก้ไขก่อนนะครับตัวแรกผมแก้ให้เป็นความชื้นในอากาศนะครับหรือว่า humidity จากนั้นช่อง Input พินให้เลือกเป็น Virtual เหมือนเดิมนะครับแต่ให้เลือกเป็น V1 นะครับจากนั้นก็กดโอเคแล้วก็หน่วยให้เปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้ตามที่เราต้องการจากนั้นกดย้อนกลับนะครับเราก็จะได้วิดเจ็ตตัวที่2ออกมาแล้วนะครับเป็นความชื้นในอากาศส่วนเกจตัวที่3เราจะให้แสดงค่าความชื้นในดินนะครับตรงนี้ขอขยายให้มันเต็มหน้าจอก่อนเพราะว่าเกจเรามีแค่3ตัวมันจะได้อยู่ตรงกลางนะครับจากนั้นก็กดเข้าไปตั้งค่าเหมือนเดิมให้ใส่ชื่อเป็นความชื้นในดินนะครับหรือว่า soil moisture ตรงพินก็ให้เปลี่ยนเป็น virtual เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็น V2 จากนั้นค่าสูงสุดของตัวนี้จะให้เป็น1023นะครับแล้วก็หน่วยไม่ต้องใส่แล้วก็เลือกสีนะครับจากนั้นก็กดย้อนกลับเหมือนเดิมตอนนี้แอปพลิเคชันของเราก็มีเกจเอาไว้สำหรับแสดงอุณหภูมิและก็ความชื้นอยู่3ตัวแล้วนะครับต่อไปเราจะเลือกวิดเจ็ตใหม่มาใช้ให้กดไปที่เครื่องหมายบวกสังเกตว่าตอนนี้เราเหลือ Energy อยู่ 1,100 แล้วนะครับตัวต่อไปให้เลือกบัตทอนนะครับตัวบนสุดวิดเจ็ตตัวนี้ก็จะใช้ Energy 200 นะครับก็ให้กดเลือกออกมาใช้จากนั้นให้กดบวกไปอีกทีนึงแล้วก็บวกบัตทอนออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็กดที่ตัวบัตทอนเพื่อเข้าไปตั้งค่าให้บัตทอนแต่ละตัวนะครับตัวแรกผมตั้งชื่อว่าเป็น Val 1ที่ Input พินให้เลือกเป็น Virtual แล้วก็เป็นV5 นะครับส่วนโหมดให้เลือกเป็น Switch แล้วก็เปลี่ยนสีตามที่เราต้องการนะครับจากนั้นก็กดย้อนกลับต่อไปก็จะไปตั้งค่าให้บัตทอนตัวที่2นะครับก็ให้เป็น Val 2แล้วก็ Input Pin ให้เลือกเป็น Virtual V6 นะครับโหมดเลือกเป็น Switch เหมือนกันแล้วก็ตรงนี้ผมเปลี่ยนให้เป็นสีเหมือนกันนะครับสีฟ้าแล้วก็กดย้อนกลับเลยนะครับเรายังขาด Timer อยู่2ตัวนะครับก็ให้กดไปที่เครื่องหมายบวกเหมือนเดิมตอนนี้เราเหลือ Energy อยู่700นะครับก็ให้เลื่อนลงมาหา Timer นะครับ Time Input นะครับตัวนี้นะครับเลือก Time Input มานะครับแล้วก็กดเข้าไปที่ตัว Time Input เพื่อที่จะเข้าไปตั้งค่านะครับตรงช่องชื่อผมใส่เป็น Timer of Val 1นะครับแล้วก็เลือกสีเป็นสีขาวพินเลือกเป็น Virtual พิน3แล้วก็เลือก Format ของเวลาเป็นชั่วโมงกับนาทีนะครับจากนั้นก็ให้เลือกให้มี Time Start Stop ด้วยแล้วก็เปิดใช้งาน Day of Week เพื่อที่จะให้เราสามารถตั้งวันในการรดน้ำต้นไม้ได้ด้วยวันใน1สัปดาห์นะครับจันทร์ถึงอาทิตย์จากนั้นก็กดย้อนกลับต่อไปก็ให้กดค้างแล้วก็ลากไปเพื่อ Copy Timer ออกมานะครับแล้วเราก็เข้าไปตั้งค่าต่างๆให้เป็น Timer 2ให้เลือกพินเป็น Virtual Pin V4 นะครับแล้วก็กดย้อนกลับตอนนี้แอปของเราในหน้าหลักก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปให้เลือกแท็บ Tool นะครับแล้วก็กดเครื่องหมายบวกจากนั้นให้เราเลื่อนหาวิดเจ็ตที่ชื่อว่า Real Time Clock นะครับแล้วก็กดเลือกออกมาแล้วก็ให้กดเข้าไปที่วิดเจ็ต Real Time Clock นะครับตรงนี้เราจะเข้ามาเพื่อเลือก Time Zone
time zone ก็จะมีอยู่หลาย time zone นะครับตรงนี้เราอยู่ประเทศไทยเราก็เลือกเป็นเอเชียแบงคอกนะครับแล้วก็กดโอเคแล้วก็ย้อนกลับจากนั้นลองกดเครื่องหมายบวกเข้าไปดู Energy นะครับตอนนี้ Energy เราเหลืออยู่200ซึ่งก็ไม่น่าพอที่จะใส่วิดเจ็ตอะไรอีกแล้วนะครับก็ให้กดออกแล้วก็กลับมาที่หน้าเมนนะครับหรือหน้าแรกของเราแล้วก็กดเครื่องหมาย Play ตรงมุมขวาบนตรงนี้ไว้นะครับเพื่อเป็นการสั่งให้แอปรันถ้าเราไม่กด Play มันจะไม่มีการส่งข้อมูลหรืออัปเดตข้อมูลนะครับตรงนี้จะสังเกตเห็นว่ามีสัญลักษณ์สีแดงขึ้นมาตรงมุมขวาบนนะครับเป็นการแสดงสถานะว่าตอนนี้ยังไม่มีอุปกรณ์เชื่อมต่อเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ของ Blink นะครับแอปก็เลยยังไม่มีข้อมูลที่จะเอามาโชว์ให้เราดูนะครับตัวอุปกรณ์ที่จะส่งข้อมูลเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ของ Blink ก็คือกล่องคอนโทรลที่เราทำเสร็จไปใน EP แรกนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้ลงโปรแกรมเข้าไปมันก็เลยยังไม่ส่งข้อมูลขึ้นมานะครับในวิดีโอถัดไปผมจะมาสอนวิธีการลงโปรแกรมไปที่กล่องคอนโทรลเพื่อให้เราสามารถอ่านค่าอุณหภูมิความชื้นแล้วก็สามารถสั่งงานให้กล่องรดน้ำต้นไม้ได้นะครับแล้วเจอกันในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ